เรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้จะทำให้ท่านกลับมารักตัวเองครับก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนี้และหลายท่านอาจจะสงสัยว่าหนังสือเล่มนี้มาอยู่กับช่อง The Library ได้อย่างไรผมอยากให้คุณผู้ฟังใช้ช่วงเวลานี้นะครับและมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวของวันที่ท่านจะได้กลับมาทบทวนตัวเองมีครั้งไหนบ้างที่ท่านยอมคนอื่นทุกอย่างจนรู้สึกไม่มีความสุขมีครั้งไหนบ้างที่ท่านเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจนรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอมีครั้งไหนบ้างที่คุณผู้ฟังอยากทำตัวให้คนอื่นมาชื่นชอบจนละเลยการเป็นตัวของตัวเองมีครั้งไหนบ้างที่ท่านไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหากคุณผู้ฟังรู้เลยว่าตัวเองกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ขอให้ท่านฟังหนังสือเล่มนี้ให้จบครับและนี่คือที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับเมื่อโลกทั้งใบซ่อนอยู่ใต้หมวกกันน็อก The Helmet Girl อยากให้คุณผู้ฟังดูหน้าปกหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีหมวกกันน็อกอยู่ด้านบนก็เปรียบเสมือนอะไรบางอย่างที่มาครอบความเป็นตัวของตัวเองของท่านอยู่ก่อนอื่นเลยครับต้องขอบคุณทาง Open Durian ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้แล้วก็พี่จอแจนะครับ CEO ของ Open Durian วันนั้นกับข้าวอร่อยมากครับคุยไปคุยมาก็ได้ร่วมงานกันจนได้สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับเนื้อหาไม่หนักเลยเพราะช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผมทำสรุปหนังสือมาให้จะมีเนื้อหาหนักเยอะมากนี่อาจจะเป็นเนื้อหาที่เบาที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้ครับแต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าเบาแต่มันมีปรัชญาชีวิตบางอย่างที่จะทำให้ท่านมีความสุขครับและกลับมารักตัวเองไหนใครอยากรู้สึกรักตัวเองบ้างครับช่วยส่งอภิจิตมาให้ผมทีผมจะให้คุณผู้ฟังมาไขปัญหาแต่ละส่วนทั้งการยอมคนอื่นการไม่กล้าปฏิเสธการไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหรือแม้แต่การอกับคนอื่นไปเสียทุกเรื่องมันทำให้เรามีความทุกข์ใช่ไหมครับหรือบางครั้งมันทำให้คุณผู้ฟังไม่สบายใจจริงไหมครับและผมจะพาท่านมาไขคำตอบและหาทางออกกับเรื่องนี้กันเรามาเข้าบทเรียนของเนื้อหาหนังสือเล่มนี้กันครับอย่างแรกเลยคือหากคุณผู้ฟังท่านใดก็ตามที่ยอมคนอื่นทุกอย่างจนรู้สึกไม่มีความทุกข์นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องรู้ครับผู้เขียนหนังสือท่านนี้ครับคุณเมย์ไอเขาบอกว่าการปฏิเสธคนอื่นไม่ได้แรกๆมันดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่เคยปฏิเสธคนอื่นเลยแม้ว่าเราจะไม่ได้อยากทำมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปฏิเสธการมีอยู่ในตัวตนของเราเองและทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลมากที่สุดในชีวิตมันก็คือเวลาหากเราไม่เรียนรู้ที่จะปฏิเสธกับคนอื่นในยามที่ต้องทำเวลาชีวิตเราจะหายไปเยอะมากครับและทุกท่านเชื่อไหมครับคนเกินครึ่งหนึ่งบนโลกมีความทุกข์กับสิ่งนี้ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นเรามาดูสิ่งนี้กันหากเราพูดว่าไม่ในสิ่งที่เราไม่ต้องการในอีกแง่หนึ่งมันก็คือการพูดว่าใช่ในสิ่งที่เราต้องการสมมตินะครับคุณผู้ฟังกำลังเจอสถานการณ์ที่มีใครมาว่าวานให้ท่านทำอะไรบางอย่างหรือใช้เวลาไปกับเขาในเรื่องของเขาขอให้เอาเวิร์กช็อปนี้ไปทำครับและท่านจะรู้เลยว่าท่านจะควรปฏิเสธหรือตอบรับเวิร์กช็อปนี้ครับคือการเช็คให้แน่ใจว่าถ้าเราช่วยเขาเราจะลำบากหรือเปล่าเช็คลิสต์ตัวแรกหากเราช่วยสิ่งนั้นหรือทำสิ่งที่เขาร้องขอท่านรู้สึกว่าต้องใช้เวลาในการทำสิ่งนี้นานมากใช่หรือไม่ถ้าคำตอบคือใช่ครับให้1คะแนนแต่ถ้าคำตอบคือไม่2คะแนนครับเช็คลิสต์ตัวที่2สิ่งที่เขาให้ท่านทำเบียดเบียนตารางชีวิตหรือตารางกิจวัตรของท่านใช่หรือไม่เหมือนเดิมครับถ้าใช่ให้1คะแนนถ้าไม่2คะแนนและข้อที่3เขาอยากให้ท่านทำสิ่งนี้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้1คะแนนถ้าไม่ให้2คะแนนทีนี้มาดูผลลัพธ์กันครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังคำนวณออกมาได้3ถึง4คะแนนมันก็แสดงว่าถ้าช่วยทำตามที่เขาขอท่านจะลำบากแน่ๆท่านจะต้องปฏิเสธครับแต่ถ้ามันได้5ถึง6คะแนนท่านอาจจะยังพอช่วยเขาได้อยู่อันนี้เป็นเช็คลิสต์นะครับในยามที่คุณผู้ฟังเจอใครมาให้ทำอะไรที่ท่านไม่อยากทำทีนี้ผมจะมีวิธีการปฏิเสธให้อันนี้คีย์แพงมากนะครับขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆอันนี้เป็นวิชา
ในการปฏิเสธสมมุติมีใครมาไหว้วานให้คุณผู้ฟังทำอะไรสักอย่างแล้วรู้ว่ายังไงก็ต้องปฏิเสธแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวาทศิลป์หรือไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรดีเอาเฟรมเวิร์กนี้ไปใช้ครับอย่างแรกเลยคือไม่ต้องใช้คำว่าแต่ยกตัวอย่างเช่นอยากช่วยงานนี้เหมือนกันนะแต่เมื่อใดก็ตามที่คำว่าแต่หลุดออกไปอีกฝ่ายจะโฟกัสแต่คำว่าแต่ครับทีนี้แน่นอนเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจกับตัวตนของท่านวิธีจัดการเรื่องนี้จะมีอยู่2ทางเลือกใช้คำว่าและหรือทีนี้สมมุติมีคนมาให้ผมทำงานที่รู้เลยว่าไม่ได้จำเป็นกับผมเลยแล้วมันเบียดเบียนตารางชีวิตผมมากผมก็จะตอบแบบนี้ขอบคุณที่นำงานนี้มาให้ผมนะครับแสดงว่าเห็นศักยภาพของตัวผมและตอนนี้เองผมก็มีงานล้นมือเลยเพราะว่าผู้บริหารให้ผมทำแล้วคาดว่าจะต้องส่งภายในวันพรุ่งนี้เอาแบบนี้ไหมครับไว้เมื่อผมมีเวลามากพอผมจะขอดูงานนี้เพียงแค่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสงานของผู้บริหารก่อนได้ไหมครับไม่ได้มีคำว่าแต่เห็นไหมครับคุณผู้ฟังมีคำว่าและคำว่าและเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เราต้องทำหรือต้องการหลังจากนั้นอาจจะมีคำว่าแต่หลุดออกมาก็ได้ยกตัวอย่างเช่นและตอนนี้ผมเองยังมีงานที่ต้องทำอยู่เต็มโต๊ะเลยเอางี้แล้วกันครับไว้คราวหน้าผมจะช่วยเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมจะต้องมาโฟกัสงานนี้ก่อนมันคือศิลปะการปฏิเสธครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับถ้าท่านฝึกสิ่งนี้ได้ท่านจะไม่กลัวเวลาที่จะต้องปฏิเสธคนเลยทีนี้เปลี่ยนอีกบริบทหนึ่งใช้คำว่าทีนี้ได้หรือเปล่าผมอยากทำงานของคุณมากเลยนะครับและขอบคุณที่เห็นศักยภาพในตัวผมทีนี้ผมมีงานที่ผู้บริหารไหว้วานหรือมอบหมายมาให้อยู่ก่อนแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสงานของผู้บริหารก่อนนะครับผมยังรับงานอื่นเพิ่มไม่ได้จริงๆมันเป็นศิลปะครับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าถ้าเอาวิชานี้ไปใช้แล้วก็ทำบ่อยๆนะครับเส้นประสาทของการกล้าที่จะปฏิเสธมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่เคล็ดลับที่จะแนะนำครับพยายามเริ่มต้นทำในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำมันไม่ได้จำเป็นที่ต้องทำแล้วรู้ว่าต้องปฏิเสธเริ่มจากช่วงเวลานั้นครับเพราะถ้าไปเริ่มตุ้มเดียวเป็นงานใหญ่เลยท่านจะรู้สึกเกรงแล้วก็จะไม่กล้าปฏิเสธนั่นเองได้วิชาไปแล้วนะครับสำหรับการปฏิเสธคนอื่นไม่ได้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งครับเป็นข้อย่อยของข้อที่1ไปกับคนอื่นเสมอยิ่งปฏิเสธความต้องการของตนเองเพื่อคนอื่นมากเท่าไหร่เราจะยิ่งห่างไกลจากความต้องการของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับมีครั้งไหนบ้างครับที่ตัวท่านกับความคิดเห็นหรือความต้องการของคนอื่นทั้งที่ลึกๆแล้วก็รู้ว่าต้องการอะไรมีไหมครับจำความรู้สึกนั้นได้ไหมครับมันอึดอัดใช่ไหมครับมันรู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันจะถอนตัวก็ไม่ได้รู้งี้ไม่น่ากับเขาตั้งแต่แรกเลยเรามาดูวิธีแก้กันคือต้องบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ส่วนที่ผมชอบคือเขามีเช็คลิสต์หรือแบบฝึกหัดครับซึ่งคุณผู้ฟังอ่านปุ๊บแล้วทำตามได้เลยแทบไม่ต้องจดใส่กระดาษเลยเป็นส่วนที่สร้างสรรค์และผมชอบมากครับอย่างที่ผมบอกครับหนังสือเล่มนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีครับตรวจสอบผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดที่ท่านจะต้องเจอสถานการณ์ที่เหมือนจะกับคนอื่นแต่ลึกๆรู้ว่าไม่ต้องการเอาเครื่องมือนี้ไปใช้ครับสิ่งนี้คือการตรวจสอบครับสมมุติว่ามีสถานการณ์หนึ่งที่คนอื่นอยากให้ท่านทำหรือท่านต้องทำแต่ไม่ได้อยากทำลองดูผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันอันตรายถึงสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายหรือชีวิตใช่หรือไม่ถ้าคำตอบคือใช่ก็คือปฏิเสธนะครับไม่ต้องทำครับแต่ถ้าคำตอบคือไม่ก็อาจจะพอทำได้บ้างเท่านั้นเลยครับมีแค่คุณผู้ฟังเท่านั้นที่จะรู้ว่าคำตอบไหนจะเป็นว่าใช่หรือเป็นไม่การที่เราเลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเองบางครั้งมันจะไม่ตรงกับความคิดเห็นของคนอื่นครับหลายครั้งด้วยมันก็ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวในบริบทนั้นแต่เป็นการที่เรารักตัวเองและยืนหยัดในความรู้สึกของตัวเองต่างหากและนั่นไม่ใช่การเห็นแก่ตัวครับชีวิตของเรามีแค่ครั้งเดียวทุกวินาทีมันจึงมีค่ามหาศาลเกินกว่าที่จะต้องมาไปกับคนอื่นๆปัญหานี้สารภาพเลยนะครับมักจะเกิดขึ้นกับผมในตอนที่ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนวัยมัธยมวัยรุ่นนะครับ
มันเป็นปัญหาใหญ่มากถ้าคุณผู้ฟังที่เป็น introvert แล้วเจอปัญหานี้จะเข้าใจสิ่งนี้กันดีคนที่เป็น extrovert บางท่านอาจจะเจอหรือไม่เจอนะครับแต่การกับคนอื่นลึกๆแล้วมันก็เกิดขึ้นจากการไม่กล้าปฏิเสธนั่นเองหรือไม่กล้าแสดงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วมันก็คือการที่ยอมคนอื่นทุกอย่างจนตัวเองพบกับความทุกข์และเมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆเวลาก็จะค่อยๆหายไปกับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบทุกท่านลองคิดดูสิครับว่ามันน่าอึดอัดขนาดไหนและสิ่งที่ผมได้เล่าก่อนหน้านี้ก็คือวิธีการที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นจากสภาวะของการยอมคนอื่นทุกอย่างนั่นเองเอาละครับจบเรื่องแรกกันนะครับยอมคนอื่นทุกอย่างหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเมื่อคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรท่านจะกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการสู้ๆครับตัวที่2เปรียบเทียบตัวเองจนรู้สึกกังขาในตัวเองไหนมีใครชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเลยแล้วทุกๆครั้งที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาก็ทุกข์ใจไม่มีความสุขโดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับผมลองให้คุณผู้ฟังเปิดโซเชียลมีเดียจะเป็น IG หรือ TikTok ก็ได้แล้วขอเวลาแค่นาทีเดียวท่านจะเข้าใจว่าสภาวะของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นอย่างไรนี่คือเรื่องตลกร้ายของคนในศตวรรษที่21นะครับเพราะโซเชียลมีเดียการตลาดในนั้นพยายามดึงดูดความสนใจของเราตลอดเวลาและแน่นอนว่าเมื่อเราเห็นวิถีชีวิตของคนอื่นเห็นไลฟ์สไตล์ที่หรูหราเห็นความอยู่ดีมีสุขของคนอื่นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับเราก็จะไม่พอใจกับชีวิตและไม่มีความสุขนั่นเองต่อไปนี้คือเครื่องมือครับที่จะทำให้ท่านเอาชนะสภาวะนี้ได้แต่สุดท้ายแล้วปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ท่านเห็นครับแต่มันเกิดขึ้นจากตัวตนที่เราเป็นต่างหากอย่างแรกครับผมจะพูดถึงคำนี้ beauty standard beauty standard ก็คือความสวยความหล่อที่เราจะต้องตามให้ทันสังคมเสมอเมื่อเราเห็น beauty standard ของคนอื่นเราก็จะรู้สึกว่าตัวเรายังดีไม่พอเคยเจอความรู้สึกนั้นไหมครับหนังสือเล่มนี้บอกครับเมื่อความมั่นใจลดลงความสุขของเราก็จะลดลงไปด้วยผมจะขออ่านส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ให้ฟังนะครับหลายคนจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจในรูปร่างหรือหน้าตาของตัวเองยิ่งเวลาที่เราถ่ายโทรศัพท์เราก็จะเจอคนที่ดูดีเต็มไปหมดวงเล็บนะครับในโลกนี้ไม่มีรูปไหนไม่ใช้ Photoshop หรือแอปแต่งรูปครับคนนั้นก็ขาวคนนั้นก็เอวเล็กบางคนก็หน้าเรียวบางคนก็ผิวเนินใสเหมือนไม่มีรูขุมขนเพราะไม่ว่าเราจะพยายามขนาดไหนเราก็รู้สึกว่าตัวเรายังดูดีสู้พวกเขาไม่ได้สักทีแต่จริงๆแล้วปัญหาไม่ได้มาจากพวกเขาครับมาจากเราเองแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราอาจกำลังลืมไปครับเราทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้มาตรฐานเดียวกันเลยไม่อย่างนั้นเราจะมีรองเท้าหลายไซส์หรือเสื้อผ้าหลายๆรูปร่างไปทำไมไม่มีคำว่าสแตนดาร์ดในโลกนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสวยความหล่อไม่มีครับเราทุกคนล้วนดูดีและมีเอกลักษณ์ในแบบที่เราเป็นเห็นอะไรไหมครับทุกท่านการวิ่งไล่ตาม Beauty Standard มันคือการวิ่งไล่ที่ไม่มีเส้นชัยครับแต่เมื่อเรากลับมาสนใจตัวเองพัฒนาตัวเองดูดีขึ้นกว่าตัวเองในเมื่อวานหรืออดีตนั่นแหละครับ Beauty Standard ของท่านแล้ววันนี้กับตัวท่านเมื่อวานตัวท่านในตอนนี้ดีขึ้นกว่าตัวตนในอดีตแล้วหรือยังครับถ้าคำตอบคือใช่นั่นแหละครับ Beauty Standard ของท่านค่อยๆยกระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมเลยจะมีเวิร์กช็อปมาให้คุณผู้ฟังนะครับอันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่สามารถทำได้ตอนนี้เลยขั้นตอนแรกครับงดส่องโซเชียลมีเดียครับไม่ใช่ลดนะครับงดเลยครับเพราะการส่องโซเชียลมีเดียยังไงมันก็ทำให้เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าตอนนี้กำลังรู้สึกน้อยใจหรือไม่สบายใจลองใช้วิธีง่ายๆนะครับงดส่องโซเชียลมีเดียไปก่อนแค่เลี่ยงสิ่งที่จะทำให้เราไม่สบายใจผมจะสารภาพว่าจริงๆแล้วตัวผมไม่ได้มีโซเชียลมีเดียในโทรศัพท์เลยนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าจะต้องเอามาใช้ทำงานจริงๆแม้แต่ YouTube เองผมก็ฟังเพียงแค่คลิปที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเท่านั้นเลยและทุกท่านเชื่อไหมครับถ้าท่านสามารถจัดระเบียบโซเชียลมีเดียให้เอื้ออำนวยพัฒนาตัวเอง
และไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นความสุขจะเพิ่มขึ้นมหาศาลครับและไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวอันนี้คือเวิร์กช็อปตัวแรกนะครับเวิร์กช็อปตัวที่2ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองตามกำลังครับยกตัวอย่างเช่นสมมติผมให้คุณผู้ฟังสำรวจร่างกายตัวเองเลยว่ามีอะไรที่ท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงบ้างและไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเปรียบเทียบกับตัวท่านเองมีอะไรที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตรงนี้ของตัวเองเลยอาจจะเป็นความใหญ่ของแขนของขาหรือใบหน้าบางส่วนของท่านหรืออาจจะมีสิวบางจุดลองถามคำถามนี้ครับแล้วต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้มันดีขึ้นพอคุณผู้ฟังถามคำถามนี้ครับท่านจะได้คำตอบหรือวิธีการมาเพียบเลยสิวขึ้นพอกหน้าได้หรือเปล่าบำรุงหน้าได้หรือเปล่าทาครีมตัวไหนได้บ้างหรือเปล่าหรือการออกกำลังกายก็ลดสิวนะครับตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราทำคือออกกำลังกายหรือส่องโซเชียลท่านก็จะเริ่มเห็นกิจวัตรหรือวิถีชีวิตของตนเองทีนี้ขอให้ลิสต์สิ่งที่จะทำเพื่อที่จะจัดการส่วนที่ท่านไม่ชอบมา3ข้อสมมุติว่าคุณอยากลดน้ำหนัก10กิโลกรัมภายใน3เดือนวิธีแรกเลยคือกินผักบ่อยๆวิธีที่2ลดของหวานและน้ำอัดลมและวิธีที่3ออกกำลังกายครับเห็นไหมครับโอกาสเพียบเลยขอแค่มองหาแล้วท่านจะมองเห็นครับสุดท้ายแล้วอย่าปล่อยให้ความคิดด้านลบนี้มากำหนดชีวิตของเราถ้าเราพยายามมองแต่ข้อเสียของตัวเองหรือเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราก็จะยิ่งจมกับความรู้สึกมืดนั้นไปเรื่อยๆครับเรามีแค่คนเดียวในโลกจะวิ่งตามมาตรฐานที่คนอื่นสร้างขึ้นมาหรือจะทำตัวให้เราเหมือนคนอื่นไปทำไมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำครับอันนี้คือส่วนแรกนะครับการเปรียบเทียบตัวเองจนรู้สึกกังขากับข้อที่2ระแวงว่าคนอื่นจะมองตัวเองไม่ดีหรือมองเราไม่ดีในคุณผู้ฟังท่านใดมีความรู้สึกว่ากลัวมากเลยเวลาจะทำอะไรแล้วรู้สึกระแวงว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเราหรือมองว่าเราจะดูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งนั้นเรียกกันว่า Spotlight Effect ครับ Spotlight Effect ก็คือมันคือรูปแบบหนึ่งของการคิดของมนุษย์ที่ว่าทุกๆคนกำลังจ้องมองเราอยู่เหมือนแสงสปอตไลท์กำลังส่องเราอยู่แต่ผมมีคำ3พยางค์ครับคิดไปเองครับจริงๆแล้วมนุษย์เราคิดไปเองครับเวลาเราไปอยู่นอกสถานที่เรามักจะคิดว่ามีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาแต่ความจริงในโลกนี้ก็คือมนุษย์ทุกคนในโลกต่างมีความยุ่งมีความสนใจมีปัญหาและมีเป้าหมายเป็นของตนเองดังนั้นคนที่เขาสนใจที่สุดในโลกนี้คือใครครับตัวเขาครับไม่ใช่ตัวเราดังนั้นความรู้สึกที่ว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีมันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปเองครับเพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครสนใจเราเท่ากับที่เราสนใจตนเองผมมีเรื่องเล่าหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับเรื่องนี้ผ่านมานานมากแล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับเขาชอบที่จะแต่งหน้าทำผมเพื่อที่จะไปโรงเรียนและเขาใช้เวลาในการแต่งหน้าทำผมนานมากนานเป็นชั่วโมงเลยแล้วทุกๆครั้งที่เขาเหมือนจะทำเสร็จเขาก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีบางจุดตรงนั้นตรงนี้ที่จะต้องปรับต้องแก้ทรงผมทรงนี้ยังไม่ได้จะต้องไปสระผมแล้วก็มาเซตใหม่จนกระทั่งคุณยายของเขามาเห็นแล้วก็พูดประโยคเดียวครับมีแค่หลานเท่านั้นแหละที่จะมองเห็นหน้าและผมของหลานเองไม่มีใครสนใจหลานเหมือนที่หลานคิดหรอกแล้วสุดท้ายเด็กคนนั้นก็เลิกสนใจการทำผมการแต่งหน้าเป็นชั่วโมงไปเลยครับเขาก็แค่ทำแบบพอประมาณมันคือปรัชญาชีวิตอย่างหนึ่งนะครับไม่มีใครสนใจเราเท่ากับที่เราสนใจตนเองดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะมีคนว่ามองว่าเราไม่ดีหรือเปล่าตราบใดที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดหรือไม่ได้ทำสิ่งที่ขัดกับคุณธรรมก็ไม่ได้มีอะไรต้องกลัวเลยครับเท่านี้เลยทีนี้ผมจะจบข้อที่2ไปเรามาดูข้อที่3อยากให้ทุกคนชื่นชอบจนยอมละทิ้งตัวเองมีใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมครับอยากให้คนนั้นคนนี้มาชอบถึงแม้ว่าเราจะต้องละทิ้งความเป็นตัวของตัวเองก็ตามแรกๆมันเหมือนจะดีครับแต่เชื่อไหมครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เพราะเราจะต้องเขาเรียกว่าคงสถานะของการเป็นคนอื่นเพื่อให้คนอื่นมาชอบเราอยู่ตลอดเวลาและชีวิตแบบนั้นมันน่าอึดอัดมากครับทุกท่านมาดูวิธีแก้กันต่อไปนี้คือวิธี
แก้การกังวลกับความคิดเห็นของผู้อื่นคือการกล้าที่จะถูกเกลียดครับผมแนะนำได้เท่านี้เลยครับคุณผู้ฟังยังจำหนังสือเล่มสีน้ำเงินและเล่มสีแดงได้ไหมครับกล้าที่จะถูกเกลียดนี่คือวิธีพื้นฐานและเป็นวิธีที่ทรงพลังมากที่จะทำให้ท่านมีอิสรภาพอันแท้จริงในชีวิตเหตุผลที่เราอยากให้คนอื่นชื่นชอบก็เป็นเพราะว่าเราไม่กล้าที่จะถูกเกลียดนั่นเองหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ได้ดีมากครับถ้ามัวแต่กังวลกับความรู้สึกของคนอื่นเราจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความวิตกกังวลในชีวิตได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราควบคุมความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้ครับไม่ได้เลยผู้เขียนท่านนี้ครับได้เขียนไว้ในส่วนสุดท้ายของบทนี้ว่าตราบใดที่เราไม่ได้ทำร้ายใครก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรเพราะสุดท้ายความสุขที่แท้จริงย้ำนะครับความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับจากสายตาใครแต่เกิดจากการที่คนคนหนึ่งยอมรับและเห็นคุณค่าในตัวเองคุณผู้ฟังลองทายดูครับว่าคนคนนั้นคือใครถูกต้องครับตัวท่านเองตัวเราเองอยากแต่งตัวอย่างไรอยากพูดอย่างไรทำอะไรก็ทำไปเลยตราบใดที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครเพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเราเสมอแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่อยากทำจะมีคนคนหนึ่งที่ชอบครับตัวท่านเองนั่นเองผมจะมีเรื่องเล่าหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับกาลครั้งหนึ่งมีเด็กคุณพ่อแล้วก็หมามีอยู่2ตัว2คนกับ1ตัวนะครับครั้งนั้นคุณพ่อเขาให้เด็กขึ้นไปนั่งบนหลังม้าแล้วก็จูงไปพอชาวบ้านมาเห็นก็บอกว่าโอ้ทำไมปล่อยให้พ่อเดินสักพักหนึ่งคุณพ่อได้ยินนั้นก็เปลี่ยนลูกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ลูกมาจูงม้าแล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นไปนั่งพอจูงไปเรื่อยๆชาวบ้านมาเห็นก็บอกว่าโอ้คุณพ่อใช้แรงงานเด็กคุณพ่อกับลูกได้ยินดังนั้นก็มาคุยกันเอางี้เดี๋ยวเราทั้งคู่ขึ้นไปบนหลังม้าเลยวันรุ่งขึ้นครับทั้งคุณพ่อและลูกของเขาก็เดินทางนั่งอยู่บนหลังม้าชาวบ้านเดินออกมาเห็นโอ้ใช้แรงงานสัตว์ทารุณสัตว์มากเลย2คนนั่งอยู่บนหลังม้า1ตัวคุณพ่อกับลูกก็โอเคงั้นเราทั้งคู่ลงเดินเลยแล้วกันวันรุ่งขึ้นครับคุณพ่อและลูกก็จูงม้าไปไม่มีใครอยู่บนหลังม้าชาวบ้านมาเห็นเฮ้ยพ่อลูกคู่นี้มันโง่จังเลยมีม้าแต่ไม่ใช้ม้าให้เป็นประโยชน์ทุกท่านได้อะไรจากเรื่องนี้ครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็จะมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจอยู่ดีครับมันคือความจริงในโลกใบนี้นั่นเองหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูข้อต่อไปกันไหนมีใครรู้สึกการเป็นตัวของตัวเองมันยากมากเลยรู้แล้วว่าตัวเองอาจจะเป็นคนเก็บตัวหรือเป็นคนชอบเข้าสังคมแต่ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองผมจะขอนำประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังนะครับคือผมเป็นคนที่เก็บตัวในช่วงวัยรุ่นนะครับแล้วท่านยังจำช่วงเวลานั้นได้ไหมครับช่วงที่ว่าใครที่สามารถ empower เพื่อนได้ใครที่เป็นหัวโจกมักจะได้รับการยอมรับจะมีคนเข้าหาแต่คนที่เก็บตัวหรือเป็น introvert ครับจะตรงข้ามเลยครับจะรู้สึกเหงาแล้วในช่วงเวลานั้นการไม่มีเพื่อนมันทรมานจริงไหมครับการเป็นตัวของตัวเองสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องยากมากและสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้โดยธรรมชาติแต่คนที่ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้จริงๆเขาน่าเห็นใจนะครับเพราะเขาไม่สามารถทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะของการเป็นธรรมชาติของตัวเองได้และต่อไปนี้คือทางออกครับปัญหาของการไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างแรกก็คือเราทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองทุกคนครับและเมื่อใดก็ตามที่เราฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่เอกลักษณ์ของเราเราจะทำออกมาได้ไม่ดีเราจะทำออกมาแล้วดูฝืนดูเก้ๆกังๆและคนรอบข้างจะดูออกเสมอครับนี่คือเป็นเหตุผลครับเราไม่มีทางประสบความสำเร็จแบบสูงสุดได้เลยจากการเป็นคนอื่นเราประสบความสำเร็จได้จากการทำในสิ่งที่ตรงกับการเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นครับ
ดังนั้นผมจะให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองนะครับท่านเป็นคนเก็บตัวหรือชอบเข้าสังคมท่านเป็นคนชอบคิดวิเคราะห์หรือชอบทำงานแบบลุยทำงานแบบสร้างสรรค์ท่านเป็นคนชอบทำงานเป็นทีมหรือชอบทำงานเขาเรียกว่าทำงานแบบโลนวูฟทำงานเดี่ยวชอบทำงานในที่เงียบๆสิ่งเหล่านี้เราจะต้องหาให้เจอนะครับเพราะมันคือจุดแข็งของเรานั่นเองเมื่อท่านรู้จุดแข็งของตนเองท่านจะรู้สึกว่าการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและเป็นตัวของตัวเองมันคือช่วงเวลาที่มีความสุขครับบางทีเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรหรือไม่รู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่เราทำแล้วทำออกมาได้ดีนั่นเองในส่วนแรกคือการเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองกับส่วนที่สองการตัดสินใจด้วยตัวเองครับจริงๆปัญหาของการไม่กล้าตัดสินใจก็เกี่ยวกับเรื่องการไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนสถานการณ์ในชีวิตครับเคยไหมครับเชื่อความเห็นของทุกคนยกเว้นตัวเองเคยไหมครับอันนี้คือปัญหาใหญ่มากนะครับมีกี่ครั้งแล้วครับที่ท่านจะต้องเสียใจกับทางเลือกที่คนอื่นมาแนะนำและท่านก็รู้อยู่ลึกๆว่าท่านไม่ได้ต้องการแต่ท่านไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองมาดูทางออกกันปัญหาของการไม่กล้าตัดสินใจเองมักจะเกิดจากการที่เราถามคนอื่นจนปล่อยให้คำแนะนำเหล่านั้นมาตัดสินใจแทนเราผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับคนเรามีความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างกันแม้แต่เรื่องเดียวกันก็อาจจะมีมุมมองที่ต่างกันเพราะต่างคนต่างโตมาคนละที่และมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันจริงไหมครับดังนั้นเพราะเรากลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นหรือเปล่าเราจึงเชื่อทุกอย่างที่เป็นความคิดเห็นของคนอื่นถึงคนอื่นจะคิดไม่เหมือนเราแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าความคิดของพวกเขาจะถูกต้องไปเสียทั้งหมดครับเท่านั้นเลยครับผมเลยจะมีคำแนะนำหนึ่งนะครับชีวิตเป็นของเราใครคือคนที่ควรกำหนดทิศทางชีวิตของเราครับทุกท่านตัวเราเองจริงไหมครับผมเชื่อว่าในตอนนี้เองยังมีหลายท่านที่มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีแล้วพอไปถามคนอื่นคนนั้นก็คิดอย่างนั้นคนนั้นก็คิดอย่างนี้จนลังเลสงสัยสับสนไปหมดเลยผมจะมีแค่ตัวเลือกเดียวครับท่านจะเลือกทางไหนก็ได้แต่ขอให้ท่านเป็นคนตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองครับนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงครับและเชื่อไหมครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ท่านเลือกมาจากสัญชาตญาณมันมักจะออกมาดีเสมอบางครั้งมันอาจจะทำให้เจอผลลัพธ์ที่เรียกว่าโชคร้ายหรืออุปสรรคบ้างแต่ถ้าดูระยะยาวมันจะออกมาดีเสมอท่านจะพึงพอใจกับทางเลือกที่ท่านเลือกด้วยตัวเองมากที่สุดครับนี่คือวิธีแก้ครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ต้องการมากขึ้นเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายครับไหนคุณผู้ฟังท่านใดรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอบ้างครับเวลามีใครมาชมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเก่งขนาดนั้นจริงๆหรอหรือพอคุณผู้ฟังจะทำงานที่สำคัญก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำได้จริงๆหรอเราเนี่ยนะมีใครเจอความรู้สึกแบบนั้นบ้างครับในภาษาสากลอาจจะเรียกว่า low self esteem หรือความเคารพตัวเองน้อยก็ได้ครับวิธีแก้ในบริบทแรกครับจริงๆแล้วเราทุกคนมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเราคิดครับและไม่ว่าเราจะเชื่อว่าตัวเองจะทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่เราเชื่อนั่นแหละครับมันถูกต้องแล้วสมมติท่านกำลังเจอทางเลือกที่เกี่ยวกับงานหรือเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มันยากเอาตัวเลือกนี้ไปครับเลือกทางเลือกไหนก็ได้ที่มันยากที่สุดเลือกทางที่ยากกว่าเสมอครับเพราะนั่นคือทางเลือกเดียวที่จะทำให้ท่านค้นพบศักยภาพสูงสุดของตนเองและเชื่อเลยครับท่านมีศักยภาพเกินกว่างานนั้นหรือกิจวัตรนั้นอันนี้คือทางเลือกแรกทางเลือกที่สองเวลามีใครมาชื่นชมคุณผู้ฟังกล่าวขอบคุณครับอย่ากล่าวปฏิเสธเพราะทุกท่านลองคิดดูนะครับท่านเรียนรู้ท่านมุมานะบักบั่นพัฒนาตัวเองทำงานสร้างผลงานพัฒนาศักยภาพจนได้ผลงานตัวหนึ่งมาและพอมีคนมาชื่นชมท่านตอบกลับไปว่าเฮ้ยไม่หรอกชมเกินไปแล้วลองคิดดูสิครับว่าจิตใต้สำนึกของท่านจะรู้สึกอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับทุกคำพูดที่เราพูดออกไปจิตใต้สำนึกรับไปทั้งหมดเวลามีใครมาชมแล้วเราก็บอกว่าไม่หรอกชมเกินไปแล้ว
เรากำลังปฏิเสธศักยภาพตัวเองครับมันไม่แฟร์กับจิตใต้สำนึกเลยเขาน่าจะงอนท่านไปแล้วด้วยซ้ำแต่ครับถ้ามีคนมาชมเราและเราขอบคุณคำชมนั้นจะเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกและเมื่อนั้นแหละครับจิตใต้สำนึกก็จะยกระดับตัวเองให้ท่านประสบความสำเร็จมากขึ้นอยากพัฒนาผลงานมากขึ้นพัฒนาศักยภาพมากขึ้นเวลามีใครมาชมกล่าวขอบคุณครับแล้วก็ชมเขากลับด้วยก็ได้อย่าปฏิเสธคำชมครับอันนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่สำคัญมากครับหลายครั้งที่เรารู้สึกมี low self esteem หรือเคารพในตัวเองน้อยก็เพราะเรารับคำชมไม่เป็นนั่นเองอันนี้คือวิธีแก้นะครับในการที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอและก่อนอื่นครับนี่ก็คือบทเรียนจากเนื้อหา Helmet Girl ทั้งหมดนี้ยังไม่ถึงครึ่งหนังสือที่ผมสรุปมาให้นะครับหากคุณผู้ฟังต้องการกำลังใจอยากจะมีเพื่อนร่วมทางในยามที่เหนื่อยรู้สึกปฏิเสธคนอื่นไม่ได้โดนคนอื่นมาทำให้ท่านรู้สึกโดนเอารัดเอาเปรียบเล่มนี้เหมาะกับท่านครับเนื้อหาไม่ได้หนักเลยและให้แรงบันดาลใจพร้อมต้องมีเฟรมเวิร์กที่จะเอาให้ท่านไปรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตและแน่นอนครับเอพิโซดนี้เราได้รับการสนับสนุนมาจาก Open Durian และหนังสือเล่มนี้เองผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทาง CEO แล้วก็ผู้ร่วมงานของเขานะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมยินดีอย่างยิ่งที่ได้นำมาสรุปให้คุณผู้ฟังผมเลยมีสิ่งหนึ่งจะมาขายให้ท่านครับทุกท่านเชื่อไหมครับกล่องใบนี้ที่ท่านเห็นอยู่กับหนังสือในกล่องนี้ครับมีทั้ง My Self Love Diary วันไหนที่รู้สึกอยากกลับมาทบทวนตัวเองการเขียนครับผมอยากให้คุณผู้ฟังได้เขียนว่าในวันนี้มีอะไรที่อยากกล่าวขอบคุณตัวเองบ้างและในนี้ก็จะมีประโยคให้แรงบันดาลใจท่านอันนี้คือชิ้นที่1การเขียนจะทำให้ท่านตกผลึกความยุ่งเหยิงในความคิดมาลงผ่านตัวอักษรและลองคิดดูนะครับถ้าท่านได้เขียนสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับตัวเองมันจะดีขนาดไหนครับและหนังสือเล่มนี้ครับมี50ประโยคให้กำลังใจที่จะทำให้ท่านมีความหวังในการใช้ชีวิตตัวต่อไปครับสติกเกอร์ครับคือผมอยากยกคอมให้คุณผู้ฟังดูมากเลยว่าจริงๆในคอมผมก็มีสติกเกอร์ของทาง Open Durian นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ครับของเด็กผู้หญิงที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นั่นเองชิ้นที่3ครับที่ขั้นน้อง Helmet Girl ในวันไหนที่ท่านอยากได้กำลังใจเอาที่ขั้นนี้ไปเสียบไว้กับหนังสือที่ท่านกำลังอ่านอยู่แล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในชีวิตครับชิ้นที่4พวงกุญแจครับพวงกุญแจนี่ครับคือน้อง Helmet Girl แล้วทำออกมาซะน่ารักเลยนี่ครับพวงกุญแจในกระเป๋าของท่านถ้ามีน้องคนนี้อยู่เขาจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของท่านก็ได้นะครับและแน่นอนครับส่วนสุดท้ายหนังสือ Helmet Girl หนังสือเล่มนี้จะให้แรงบันดาลใจกับท่านดังนั้นครับสำหรับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ท่านไม่ได้ซื้อไปแค่หนังสือท่านซื้อความหวังท่านซื้อแรงบันดาลใจและท่านได้ซื้อความสุขให้กับตัวเองครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับท่านใดที่อยากซื้อผลิตภัณฑ์จาก Open Durian และพวกเราทาง The Library เองต้องกล่าวขอบคุณนะครับทาง Open Durian ที่ให้การสนับสนุนสำหรับเอพิโซดนี้และเป็นเนื้อหาหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกสบายใจที่ได้อ่านเพราะช่วงก่อนหน้าเนื้อหาหนักมากครับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้กลับมาอ่านหนังสือที่ตัวผมในอดีตชอบอ่านมาก่อนก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในเอพิโซดนี้และเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมและผู้ร่วมงาน The Library เลยรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ